ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง TSK สอนเล่นนะครับผมก็สำหรับเกมที่เราจะมาสอนเล่นในวันนี้คือ Stoke Journey นั่นเองนะครับผมลำดับแรกนะผมเรามาเช็คอุปกรณ์ก่อนครับผมในส่วนของเกมนี้เราก็จะมีกล่องนะผมที่บรรจุในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงคู่มือและกระดานนั่นเองนะครับผมก็มาดูในคู่มือเลยนะครับผมว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับผมก็สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีตัวหมากเดิน5ชิ้นลูกเต๋าเดิน1ลูกลูกเต๋าผจญโลก3ลูกสำหรับติดสติกเกอร์นะครับผมการ์ดสุขภาพ42ใบการ์ดปัจจัยเสี่ยง25ใบการ์ดข้อมูล42ใบการ์ดคำถาม7ใบการ์ดภารกิจ21ใบการ์ดตัวละคร12ใบโทเค็นปัจจัยเสี่ยง141เหรียญใบแนะนำการเล่น5ใบกระดานเกม1แผ่นช่วงเตรียมตัวก่อนเล่นนะครับผมก่อนอื่นเราต้องมาแจกอุปกรณ์ก่อนก็จะเป็นสุ่มแจกตัวละครให้ผู้เล่นคนละ1ใบแล้วก็แจกตัวเดินคนละ1ตัวนะผมแจกโทเค็นปัจจัยเสี่ยงให้ผู้เล่นแต่ละคนตามตัวละครที่ผู้เล่นได้ซึ่งเราจะต้องแจกใบแนะนำการเล่นให้กับผู้เล่นคนละ1ใบด้วยซึ่งสำหรับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเราก็สามารถดูได้ในใบแนะนำการเล่นเลยว่าผู้เล่นแต่ละคนมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างนะครับผมหลังจากแจกของเรียบร้อยผมให้ผู้เล่นทุกคนนำตัวเดินไปวางที่ช่องเริ่มต้นนะครับผมนำการ์ดปัจจัยเสี่ยงการ์ดคำถามการ์ดข้อมูลการ์ดภารกิจทั้งหมดมาสับแล้ววางเป็นกองการ์ดนะครับผมแบ่งกันไปทั้งหมดหลังจากนั้นให้กำหนดผู้เล่นที่จะเริ่มก่อนนะครับผมโดยที่จะให้เป็นผู้เล่นคนที่อายุน้อยที่สุดเลยก็ได้นะครับผมช่วงลำดับการเล่นเมื่อเริ่มตาให้ผู้เล่นเล่นตามลำดับขั้นตอนดังต่อไปนี้ตามลำดับได้เลยนะผม 1. เปิดอ่านการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดข้อมูล1ใบให้ผู้เล่นทุกคนได้ยินจากนั้นตั้งคำถามจากข้อมูลที่อ่านไปแล้วถามผู้เล่นคนอื่น1คนนะครับผมโดยจะเลือกใครก็ได้เลยนะครับผมแล้วแต่เราเลยหากผู้เล่นคนนั้นตอบผิดหรือตอบไม่ได้ผู้เล่นคนนั้นจะต้องจั่วการ์ดจากกองปัจจัยเสี่ยง1ใบและนำการ์ดที่อ่านนั้นมาวางหงายนอกกองการ์ดนั่นเอง 2. ทอยลูกเต๋าผจญโลกตามจำนวนคะแนนปัจจัยเสี่ยงที่มีอยู่ถ้าหากทอยเต่าปัจจัยเสี่ยงได้สีแดงนะผมทุกลูกนะผมจะต้องตอบคำถามจากการ์ดคำถาม1ใบแล้วถ้าหากตอบไม่ได้หรือไม่ถูกนะผมผู้เล่นคนนั้นจะได้รับโทเค็นสโตก3เหรียญนั่นเองนอกจากนั้นนะครับผมหากผู้เล่นคนนั้นมีโทเค็นสโตกอยู่ก่อนแล้วผู้เล่นคนนั้นจะต้องจั่วการ์ดปัจจัยเสี่ยงนะครับเพิ่มอีก2ใบนะครับผมจากกองการ์ดขั้นตอนที่3นะผมทอยลูกเต๋าเดิน1ครั้งแล้วเดินตัวเดินไปที่กระดานตามแต้มที่ทอยได้นั่นเองนะผมเมื่อเดินผ่านหรือเดินตกช่องนะครับผมที่เป็นช่องเช็คนะครับผมผู้เล่นจะต้องตรวจสุขภาพผมให้ผู้เล่นใช้การ์ดปัจจัยเสี่ยงและการ์ดสุขภาพทั้งหมดตามลำดับโดยใช้การ์ดปัจจัยเสี่ยงก่อนและจึงใช้การ์ดสุขภาพเท่าที่ใช้ได้นั่นเองนะผมหากผู้เล่นไม่มีโทเค็นที่ระบุผมบนการ์ดสุขภาพเท่ากับว่าใช้การ์ดใบนั้นไม่ได้แล้วก็ให้นำการ์ดทั้งหมดที่ถูกใช้มารวมที่กองทิ้งทั้งหมดผมหลังจากที่ใช้ไปแล้วผมและเมื่อเดินตกช่องที่เป็นสัญลักษณ์นี้ผู้เล่นจะต้องจั่วการ์ดปัจจัยเสี่ยง2ใบนั่นเองนะครับ C ผมเปิดอ่านการ์ดใบบนสุดนะครับผมของกองการ์ดภารกิจ1ใบแล้วทำตามที่การ์ดระบุหากทำไม่ได้ผมหรือไม่ทำผมต้องจั่วการ์ดปัจจัยเสี่ยง1ใบนั่นเองครับผม 5. จั่วการ์ดสุขภาพ2ใบครับผม 6. ผู้เล่นสามารถออกกำลังกายได้5ครั้งถ้าทำผมจะสามารถจั่วการ์ดสุขภาพ1ใบผมซึ่งสำหรับขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นั่นเองนะครับผมและ 7. จบตาของตัวเองแล้วให้ผู้เล่นคนต่อไปเริ่มเล่นตั้งแต่ข้อ1ใหม่สำหรับวิธีการจบเกมผมเมื่อการ์ดข้อมูลถูกเปิดจนหมดกองแล้วเราจะให้ผู้เล่นที่เล่นอยู่ในตานั้นเล่นจนจบตาหลังจากนั้นผู้เล่นที่เหลือให้มาดูคะแนนความเสี่ยงผมว่าใครได้น้อยที่สุดนะครับผมก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยนั่นเองผมสามารถมีผู้ชนะได้มากกว่า1คนถ้าหากว่ามีคนที่คะแนนน้อยสุดเท่ากันนั่นเองครับผม